เคนะครับผมสวัสดีพี่เพื่อนทุกคนนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ TAPDR Channel นะครับวันนี้ผมก็มีแอปใหม่นะครับมาให้พี่เพื่อนได้ลองใช้กันดูนะครับเป็นแอป TAA VPN นะครับนี่ครับแอปก็เป็นนี่ครับรูปโดเรมอนนี่นะครับเป็นแอปที่ผมโมดิฟายขึ้นมาใหม่นะครับนี่ครับก็ทั้งหมดนะครับก็จะมีอยู่24เซิร์ฟนะครับนี่ครับก็ง่ายๆเลยนะครับเชื่อมต่อง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับขอแค่เพื่อนๆมีโปรเฟซนะครับโปร True ID นะครับก็ตัวนี้ก็น่าจะใช้ได้แค่ True อย่างเดียวนะครับของ True นะครับผู้ที่มีโปร True นะครับถ้าใครที่มีซิม True แล้วก็ให้ไปกดรับตรงนี้ได้เลยนะครับแนะนำนะครับถ้าใครยังไม่มีซิม True นะครับก็ไปซื้อซิมที่เซเว่นนะครับราคา49 บาทนะครับแต่สามารถเล่นเน็ตเล่นเกมเล่นอะไรได้ตั้ง1 ปีเต็มๆเลยนะครับเพราะแอปนี้เขาจะให้ถ้าเราไปสมัครแพ็กเกจ True ID ของมันนะครับมันจะให้มา365 วันนะครับผมแนะนำนะครับเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่มีซิม True นะครับก็ไปซื้อมาแล้วก็กดเข้าไปในแอปนี้นะครับเพื่อจะไปรับเน็ตนะครับรับแพ็กเกจเน็ตนะครับโอเคนะครับตอนนี้ผมก็จะมาลองแอปที่ผมโมดิฟายขึ้นมาใหม่นะครับเดี๋ยวผมเปิดข้อมูลมือถือก่อนนะครับนี่ครับก็เปิดข้อมูลมือถือแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้า YouTube ก่อนนะครับตอนนี้ผมก็มีโปร True ID นะครับนี่ครับเข้ามาแล้วนะครับ YouTube แน่นอนครับมันก็จะเล่นไม่ได้นะครับทั้งที่ผมเปิดข้อมูลนะครับไม่ใช่ข้อมูลลิ้นพันไปหมดแล้วนี่ครับข้อมูลมือถือนะครับนี่ครับแต่มันก็ไม่สามารถที่จะเล่นได้นะครับนี่ครับเล่นยังไงก็ไม่ได้นะครับแต่แอปที่ผมแนะนำนะครับมันก็จะช่วยให้เล่นได้นะครับโอเคครับกดออกเลยนะครับนี่ครับก็ให้เข้าไปที่แอปนี้เลยนะครับไม่ใช่นะครับไม่ใช่แอปนี้นะครับนี่ครับแอปนี้นะครับนี่ครับหน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับก็ให้เลือกสักเซิร์ฟหนึ่งนะครับเซิร์ฟไหนก็ได้นะครับทั้งหมดมันก็จะมีอยู่24เซิร์ฟนะครับที่ผมทำลงมาใส่ลงไปนะครับนี่ครับก็จะเลือกเซิร์ฟไหนก็ได้นะครับแล้วก็กดเชื่อมต่อนี่นะครับนี่ครับพอมันเชื่อมต่อติดนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเชื่อมต่อแล้วนะครับโอเคนะครับแล้วก็มันก็จะมีลูกกุญแจนะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดู YouTube แล้วกันนะครับโอเคนะครับเมื่อกี้เราเข้า YouTube ไม่ได้นะแล้วทีนี้เราก็มาลองเข้า YouTube กันนะครับนี่ครับก็กดเล่นสักคลิปนึงเลยนะครับครั้งที่3กับคุณสถาพรกันค่ะนี่ครับกดเข้ามาก็เล่นได้เลยนะครับแต่ถ้าเซิร์ฟมันไม่แรงนะครับถ้ามันเป็นสะดุดอย่างนี้ก็ให้เปลี่ยนเลยนะครับนี่ครับเปลี่ยนเซิร์ฟเลยนะครับนี่ครับก็เอาไปตัวอื่นนะครับลองดูตัวอื่นนะครับนี่ครับนี่ครับติดแล้วนะครับเชื่อมต่อแล้วนะครับก็ให้เลือกดูนะครับตรงตัวเซิร์ฟไหนที่มันแรงก็ให้เลือกตัวที่มันแรงนะครับเล่นนะครับโอเคครับลองกดเข้ามาใหม่นะครับว่าตอนนี้เดี๋ยวโอกาสที่จะเกิดสงครามอ่าวเปอร์เซียครั้งนี่ครับตัวนี้ก็แรงนะครับให้เลือกให้พี่เพื่อนเลือกดูแล้วกันนะครับว่าตัวไหนมันแรงก็ให้ใช้ตัวนั้นนะครับอาระเบียแล้วก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยนะครับแอปนี้สามารถเล่น ROV ได้ด้วยนะครับนี่ครับเล่น ROV ได้ด้วยนะครับซิม True เท่านั้นนะครับทั้งหมดมันก็จะมีอยู่24เซิร์ฟเวอร์นะครับนี่ครับใครที่ติดตามผมก็จะเข้าใจนะครับเกี่ยวกับการรับแพ็กเกจ True นะครับแพ็กเกจ True ID นะครับที่แอปเขาให้มานะครับทางแอปของ True นะครับนี่ครับก็ง่ายๆเลยนะครับกดเข้าไปนะครับโอเคนะครับลิงก์แอปนี้ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับให้พี่เพื่อนลองไปโหลดแล้วก็ใช้งานดูนะครับโอเคนะครับก็ฝากติดตามช่องของผมด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับกด Subscribe กดถูกใจด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับโอเคนะครับทีนี้เราเรื่อง Payload นะครับคลิปก่อนที่ผมบอกว่าจะหา Payload นะครับเดี๋ยวสำหรับ Payload นะครับนี่ครับก็ง่ายๆนะครับ
ให้พี่ๆเพื่อนก็พิมพ์เข้าไปใน Google นะครับ @sami ip นะครับ intercode นะครับ .ca นะครับ slash นะครับนี่ครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับวิธีการหา payload นะครับ payload นี่ครับก็ให้เลื่อนลงมานะครับนี่ครับนี่ก็คือ payload ทั้งหมดเลยนะครับใครที่ใช้แอปHTTP Injector หรือว่าแอป Supermo นะครับก็ลองเอาไปใส่ดูได้นะครับนี่ครับมันก็จะมี payload ตั้งหลายๆตัวนะครับให้เราเลือกดูนะครับนี่ครับก็ง่ายๆเลยนะครับไม่ยากนะครับแค่พิมพ์เข้าไปใน Google นะครับพิมพ์คำว่า @sami นะครับ ip นะครับ intercode นะครับ .ca นะครับนี่ครับนี่นะครับโอเคนะครับสำหรับ payload นะครับก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับใครที่ใช้แอป HTTP Injector แล้วก็ Supermo นะครับ VPN นะครับโอเคนะครับเราก็กดออกเลยนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มีแค่นี้แล้วครับฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับกดถูกใจด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แอปนี้ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับให้พี่ๆเพื่อนๆลองไปดาวน์โหลดแล้วก็ใช้งานกันดูนะครับทั้งหมดมันก็จะมีอยู่24เซิร์ฟเวอร์นะครับนี่ครับโอเคนะครับแรงทั้งหมดเลยนะครับมันอาจจะมีตัวแรงแล้วก็ตัวไม่แรงอยู่นะครับให้พี่ๆเพื่อนๆลองดูสักตัวนะครับให้เหมาะกับซิมของคุณนะครับโอเคนะครับเล่น ROV ได้ด้วยนะครับแอปนี้นะครับโอเคนะครับคลิปนี้ผมก็มีแค่นี้แล้วครับสวัสดีครับ